สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง A อีกแล้วนะครับนะวันนี้มีเทคนิคและทริคนะครับดีๆนะมาฝากกันเช่นเคยนะครับนะสำหรับการ DIY บ้านนะครับนะงาน DIY ภายในบ้านงานสร้างงานอะไรพวกนี้นะครับนะบางครั้งบางคราวนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเอ่อคือเราทำเล็กทำน้อยนะครับเช่นงานนี้เนี่ยทำนิดเดียวนะกันศาสตร์นิดเดียวนะครับครั้นจะตามช่างมาก็บางทีไงบางงานน้อยๆเขาไม่ค่อยมานะครับนะเขาไม่ค่อยมาทำเขาว่าเขาไม่คุ้มเขานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเครื่องมือเอาไว้ในบ้านเรานะครับแล้วก็พร้อมกับเทคนิคการใช้งานเครื่องมือทั้งหลายนะครับนะก็เราก็มาเริ่มกันเลยครับเริ่มกันเลยนะครับพระเอกของงานนี้ก็คือตัวเลเซอร์นะตัวยิงเลเซอร์นะครับระดับน้ำนะตัวนี้นี่ประโยชน์หลายอย่างเลยครับนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมายิงเพจนะครับยิงเพจให้ตรงเป๊ะเลยนะครับนะด้วยเครื่องยิงเลเซอร์นะฮะเรามาใช้ทำอะไรบ้างใช้เป็นตัวหาระยะแล้วตำแหน่งของรูนะครับนะเราก็มาเริ่มใช้กันเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถหาซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับในตะกร้าด้านล่างนี้เลยนะครับนะระดับแรกนะครับเราก็ต้องยิงนะครับยิงทีนี้เนี่ยมันไม่สามารถตั้งข้างบนได้นะไปตั้งตรงที่ตำแหน่งที่เราจะยิงนะครับมันยิงไม่ได้นะครับนะมันยิงเลเซอร์ไม่ได้นอกจากว่าท่านหาขาตั้งมาตั้งนะครับให้มันลงเสมอนะในเส้นแนวนอนที่ตำแหน่งด้านบนนะครับเทคนิคเลยนะครับนะใช้ตลับเม็ดช่วยครับเราก็ใช้ตลับเม็ดนะครับวัดต่อขึ้นไปจากจุดตำแหน่งนะตำแหน่งที่ยิงเลเซอร์ได้นะครับผมก็ปากกามาร์กเอาไว้นะฮะเอาดินสอมาร์กเอาไว้นะครับจากนั้นจะยิงตรงไหนนะครับนะเราก็ตลับเม็ดลื่นขึ้นไปนะครับเช่นเม็ด20อะไรประมาณนี้นะครับเม็ด20เราก็วัดขึ้นไปเม็ด20นะฮะเม็ด20เป็นรูล่างนะครับเป็นรูตำแหน่งเพจด้านล่างนะครับนะเราก็ตำแหน่งที่วัดขึ้นไปเม็ด20แล้วขีดเอาไว้นะครับมาวัดด้านขวามือนะครับนะก็จะได้ตำแหน่งเม็ด20เช่นกันคราวนี้เนี่ยเราไม่ต้องสนเลยครับว่ามันจะเอียงเหมือนจะอะไรมันไม่เอียงอยู่แล้วครับเนื่องจากว่าวัดระดับน้ำแล้วนะมันจะค่อนข้างจะเป๊ะนะครับก็เป๊ะเม็ด20เลยนะครับนั่นนะเอาเพจเขาไปขึ้นไปวัดเลยครับอันนี้ผมสมมุตินะครับเม็ด20นะแล้วก็วัดเลยนะครับจากนั้นวัดระยะห่างนะถ้าจะให้เป๊ะนะครับต้องวัด2อย่างนะครับนะนั่นก็คือระยะห่างนะซ้ายกับขวานะครับให้มันเท่ากันพอดีนะครับซ้ายกับขวาด้านล่างวัดให้เท่ากันนะครับเสร็จแล้วก็ซ้ายกับขวาด้านบนนะเราก็จะได้ตำแหน่งนะก็คือยิง4ด้านยิง2ครั้งนะครับครั้งหนึ่งวัดแนวนอนนะเพื่อที่จะหาระยะด้านล่างนะครับเสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งวัดแนวตั้งนะเพื่อที่จะหาความห่างของเสาของแผ่นเพจ2ต้นนะครับจากนั้นเราก็มาหาเลยครับเอาเพจมาวางทาบได้เลยครับพอได้เสร็จปั๊บก็มาร์กไว้นะมาไว้ให้ดีนะครับนำศูนย์สักนิดนึงหาอะไรต่อกันนะครับแล้วก็สว่านโรตารี่นะครับสว่านกระแทกนะฮะโรตารี่ก็เจาะเข้าไปเลยครับต้องพันดอกสว่านไว้ด้วยนะครับมาว่าจะให้เข้าไปในระยะแค่ไหนนะครับในระยะปุ๊บที่พอดีนะครับประมาณนิ้วกว่าๆนะครับถ้ามันเกินไปกว่านั้นบางทีมันทะลุด้านฝั่งในนะซึ่งทะลุแล้วก็ต้องเดือดร้อนต้องมาอุดอีกนะครับแล้วแต่บ้านนะครับบางบ้านก็เป็นอิฐบล็อกบางบ้านก็เป็นอิฐมวลเบานะบางบ้านก็อิฐมอญนะครับสำหรับเคสนี้เนี่ยบ้านหลังนี้เป็นมวลเบานะครับมวลเบาก็เจาะง่ายสุดแล้วครับนะถ้าอิฐบล็อกเนี่ยเจาะเสร็จปั๊บต้องระวังบางทีมันทะลุนะเพราะข้างในอิฐบล็อกมันกวงนะครับปุ๊กที่ใช้ก็ไม่เหมือนกันนะครับนะ
แต่ละปุ๊กแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะครับปุ๊กอิฐบล็อกก็ต้องเป็นปุ๊กอิฐบล็อกนะครับนะปุ๊กอิฐมวลเบาก็มวลเบานะครับมวลเบานี่ค่อนข้างจะง่ายเลือกได้ใช้อะไรก็ได้ครับแล้วก็อิฐมอนก็อิฐมอนนะครับนะเลือกปุ๊กแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมใช้เป็นปุ๊กตะกั่วเนื่องจากว่ามันเป็นอิฐมวลเบานะแล้วเราก็ไปเชื่อมไอเสามาเลยนะครับเชื่อมคานมานะแล้วก็มาวางทาบเลยครับคราวนี้มันก็จะเป๊ะนะเป๊ะทั้งระยะความห่างและเป๊ะทั้งระดับซ้ายขวานะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสินค้าสามารถหาได้ในตะกร้านี้เลยนะครับนะของ Shopee มีทุกอย่างครับขอบคุณครับ